ามารู้จักกับอาการ smiling depression เบื้องหลังรอยยิ้มที่สดใสแต่ภายในซ่อนความซึมเศร้าอยู่โดยอาการของ smiling depression นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของอาการซึมเศร้าโดยคนที่กำลังเผชิญและต่อสู้กับภาวะซึมเศร้าแต่กลับต้องใช้ชีวิตประจำวันให้อย่างมีความสุขโดยจะเป็นการปกปิดความรู้สึกผ่านรอยยิ้มโดยจุดสังเกตอาการมีดังนี้อย่างแรกคือยิ้มภายนอกแต่ภายในแตกสลาย2รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าไม่เก่งไม่มั่นใจ3รู้สึกสิ้นหวังกับชีวิตไม่อยากใช้ชีวิตต่อ4คือการไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรเวลาที่อยู่คนเดียว5มีพฤติกรรมการกินและการนอนที่ผิดปกติ6คือไม่มีสมาธิไม่สามารถโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้7เลี่ยงการเจอผู้คนเพราะไม่อยากเอาพลังลบไปใส่คนอื่น8มีปัญหาในการคิดการตัดสินใจคิดช้าลงข้อที่9คือตรรกะเปลี่ยนไปไม่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงและข้อสุดท้ายคือการใช้สารเสพติดบุหรี่กัญชาแอลกอฮอล์เพื่อบรรเทาความเศร้านั่นเองและวิธีการรับมือก็มีดังนี้อย่างแรกคือการดูแลตัวเองรักตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ2คือการตั้งเป้าหมายที่สอดคล้องกับความเป็นจริง3คือการหากิจกรรมใหม่ๆและไม่เฟดตัวเองออกจากสังคมและข้อสุดท้ายคือการไปพบแพทย์หรือนักจิตวิทยา